บุ้มบุ้มสวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็มาหน้าไข่เหมือนเดิมนะคะอิงเองนี่พี่อู๋นี่พี่บอลเดี๋ยวพี่โป้จะลง กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับเราแล้วท่านจะรับชมคลิปของเราเป็นคลิปแรกทันทีวันนี้เราก็จะมาแข่งกินเหมือนเดิมนะคะนี่มีไข่ไข่และนี่สิ่งที่แปลกตาใครกินไม่หมดนะคะตอนกินที่แล้วใครกินไม่หมดก็จะโดนแป้งมันสำหรับ มีพื้นที่ว่างให้ ทา ใส่ นพิ เนี่ย เศษนะคะก็จะโดนอันนี้แล้วแต่คนที่ชนะนะคะว่าจะทำอะไรต่อไปแล้วก็จะตกแต่งหน้ากันเลยค่ะพี่เอาไปวันไป นั่นปลาธรรมดาก็ไม่ได้นะ เฮ้ยบอลต้องเท้าเรื่องเดี๋ยวหยิบตรงนี้พี่อันหนึ่งรองเท้าร่วงครับรองเท้าร่วง อะไรวะ เอาอันที่เปิดไม่ดีเอาอันที่เปิดมาไปอย่างนี้แหละ อ่ะนี่นะคะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้อิ๋วจะเลือกเองว่าใครเป็นคนได้กินนะคะพี่อยู่จะกินมะเขือเพราะว่าพี่บอลทานไม่เป็นนะคะส่วนพี่บอลจะกินชะอมนะคะ เดี๋ยวเชิญพี่สองคนลงมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรียกกลับจากข่าวก่อน ลง แต่มาทางนู้นขึ้นทางนี้ขึ้นไปดิเดี๋ยวช่วยเอง ไม่ต้องช่วยเดี๋ยวคือเล่นได้ไปไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปก่อน เฮ้ยทำการ เอาแล้วเก้าอี้พี่เก้าอี้โอ้เอาละสลับจาน นี่นะคะเอาเลย เริ่มเลยเหรอเรื่องเนี่ยมีการเกลือให้เกลือให้เดี๋ยวกินได้หรอ หมดแล้วครับ เฮ้ยกล้องขึ้นมา นี่ผมก็โดน ไม่เป็นผมอ่ะ อะไรอย่างนี้นี่ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ โอ้โห อันนี้ไม่ได้ปรุงรสเลยนะโดยเฉพาะเลยนะ ใช้ที่มือก็พอ โอ้โห แพ้แล้วแหละมันกินไม่ได้ละ อ่ะ ตาม อย่าพึ่งครับไหนๆก็แพ้แล้วก็กรรมการเอาฟิงดูฝีมือตัวเอง ได้ ฝีมือตัวเอง ทำ เป็น มัน ใจ บอล ดี ตัด ใจ นะ ดี ตัดนี่ กรรมการจะรู้เลยกรรมการไม่ให้เดี๋ยวพอ เออห้ามทายนะแบบกิน หม เลย ด ให้หมด คำเดียวทีเดียว การใจ ทีเดียวเอาเข้าไป เอาเข้าไปให้หมดเอาเข้าไปให้หมดเอาเข้าไปให้หมดห้ามคายกินเข้าไปให้หมด ห้ามคาย กินเข้าไปเดี๋ยวเอามากรรมการกินไม่ได้ อ้าวอย่างนี้กรรมการก็กินไม่ได้ กรรมการไม่ได้ กรรมการ โอ้กินเกินไปคำเดียว พี่บอลแพ้นะคะ แต่พี่บอลก็ให้อิงกินด้วยก็เลยต้องโดนเพราะอิงกินไม่ได้ ดูโฉมหน้าของผู้ชนะนี่รอแป๊บ คลิปที่แล้ว อะไร เปล่าไม่มีไร บอลยังไม่เข็ดกับพี่ใช่ไหม ไม่เป็นไรก้าวเปล่า ใส่น้ำเดี๋ยวมันน้อยไง มันเละไงมันเละ โอ้ยอย่างนี้ก็เละเดี๋ยวเราเริ่มจากกรรมการนะครับ เฮ้ยกรรมการที่หลังเป็นไฮไลท์นี่ก่อนเลย เฮ้ยกรรมการต้องก่อนดิกรรมการมันของกุ๊กกิ๊บ กรรมการยังใส่กรรมการยังกิน เพ ไม่ ราะว่า ได้เลย กรรมการเล่น
มาที่พี่แล้วกรรมการเล่นหน้ายักษ์เลยเนี่ย อย่าลืมนี่กรรมการแก้ นั่งไปก่อนนั่งไปก่อนนั่งไปก่อนอย่าเพิ่งนั่งไปก่อนเดี๋ยวเราก่อนอันนี้นั่งไปก่อนกรรมการอ้าวโดยเกลือเฮ้ยกรรมการหน้าไม่ขาวใช้แป้งแปะนี่ชอบความสุขต่อไปดูนี่แต่กล้องครับยกกล้องมาเลยเอ้าไม่นอนเลยขาวทุกเลย เข้าปากแบบ ที่จริงเราน่าจะทำไฮไลท์ผมตรงนี้หน่อยนะแล้วก็บากไปเดี๋ยวโรยเกลือกันนะบอลนะของมันซื้อมาแล้วไม่ต้องใช้อย่างประหยัดไงคือต้องใช้ให้หมดเข้าใจป่ะโอ้ยสัน บอลเหนื่อยหน้าหน่อยบอลอุ๊ยมีแป้งอีกเยอะเลยบอลหลับตาก่อนเร็วนี่ครับผมเป็นผู้คลายผีออกไปนี่เคยเห็นนี่ไหมเจ้าหญิงนี่เป็นไงครับยังบอลของยังเหลือนี่เคยดูนี่ไหมคอมพิวเตอร์เอฟเฟกต์อะแบบสโลนี่อิงมาใกล้ๆพี่บอลเหนื่อยหน้าเดี๋ยวพี่แบบไอ้นี่ให้เอฟเฟกต์ตัวพระเอกอะเดี๋ยวพี่เอามาเอาไม่ได้แต่ก็ พ่อแป้งนี่ล้างออกไหมเนี่ย ออกนี่ดูลิฟต์ผมยังล้างไม่ออกเลยเดี๋ยวพี่อาบน้ำให้มาไหนถึงเลยพี่ก็หัวกันนี่นะครับผมเราก็ได้ตกแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วเป็นไงแต่กล้องมาใกล้ๆเลยครับผมเรามาดูโฉมหน้าเงยหน้าขึ้นมานี่ครับผมได้บอลน้องพี่ไหมเนี่ยโอ้ยเอ้ากรรมการโอ้โหเป็นไรดูกรรมการเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมน่ารักบ๊ายบายครับ